สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับตามคำสัญญาเกี่ยวกับคลิปรายละเอียดเชิงลึกของ Maxhub Interactive LED Display นะครับผมต้องท้าความมาก่อนว่าตัวจอ Maxhub เนี่ยต้นสายผลิตเขามาจากโรงงานที่ชื่อว่า CVTE นะครับซึ่งเป็นโรงงานยักษ์ใหญ่ในประเทศจีนที่เขาผลิตพวกเมนบอร์ดฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับหลายๆแบรนด์ดังๆครับซึ่งทางเขาเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาแตกลายมาเป็น Maxhub Interactive Display ซึ่ง Interactive Display เนี่ยได้รับการใช้แล้วก็พัฒนามาในทางฝั่งของยุโรปและอเมริกาแต่ยังไม่แพร่หลายมากในไทยหลายๆคนอาจจะได้พบเจอตัวจอเนี้ยแต่อาจจะไม่ทราบว่ามันเรียกว่าจอ Interactive Display เช่นในบิลบอร์ดข้างถนนที่เป็นจอ LED ใหญ่ๆหรือป้ายโฆษณาต่างๆตามห้างหรือโรงหนังหรือแม้กระทั่งสถานที่ศึกษาหรือพวกสถานที่กวดวิชาต่างๆก็มีการนำจอตัวนี้เข้าไปใช้แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งทาง Maxhub เนี่ยก็ได้พัฒนาแล้วก็ทำสินค้านี้ออกมาขายครับตัวจอเนี่ยเปรียบได้กับแท็บเล็ต Android ขนาดใหญ่นะฮะตัวจอตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับระบบ Windows iOS Mac แล้วก็ Android นะครับซึ่งทาง Maxhub ได้ผลิตออกมา2ซีรีส์หลักๆด้วยกันนั่นก็คือ Standard กับ Ultimate นะครับจะแตกต่างกันที่ขนาดจอที่ให้มาและฟังก์ชันการใช้งานครับผมตัวที่ผมนำมาโชว์นี้เป็นตัว Ultimate ซึ่งเปรียบได้เหมือนตัวท็อปของ Maxhub นะครับจะมีกล้อง3 ตัวที่หน้าจอไมโครโฟนอีก5 ตัวข้างบนที่สำคัญจะให้เป็น PC Module มาด้วย PC Module นี่คือเป็นระบบที่ใช้แทนคอมพิวเตอร์ก็คือ Windows นั่นเองนะครับคือถ้าเราซื้อตัว Ultimate เนี่ยจะแถมมาให้ในเซตเลยเดี๋ยวเรามาดูตัว PC Module กันนะครับตัว PC Module เนี่ยจะประกอบด้วยตัวพอร์ต HDMI 1 พอร์ต USB 2.0 2 พอร์ต 3.0 2 พอร์ตนะครับแล้วก็มีช่องให้ลำโพงและไมโครโฟนและที่สำคัญมีตัวกันขโมยด้วยนะครับภายในคลิปนี้เราจะแบ่งการใช้งานเป็น2รูปแบบนะครับก็คือเป็นการใช้งานโดยตัวซอฟต์แวร์ที่มากับ Maxhub เพียวๆก่อนและเราจะมาโชว์การใช้งานที่ควบคู่ไปกับ PC Module ด้วยเรามาดูอินเทอร์เฟซเบื้องต้นกันนะครับอันนี้คือเป็นหน้า Welcome Screen นะครับเราสามารถ edit คำได้ว่าเราจะเอาเป็นคำอะไรนะครับไว้สำหรับเปิดโชว์ก่อนที่เราจะพรีเซนต์งานต่างๆต่อมานี่คือหน้าหลักก็จะมีฟังก์ชันมี Whiteboard Presentation และ Video Meeting นะครับเลื่อนใหม่ตัวนี้เป็นตัว Share Screen นะครับก็ให้เอามือถือมาสแกน QR Code หรือโหลดแอปไว้ได้ครับแล้วตัวมันก็จะปล่อยตัว Hotspot แล้วเราก็ใช้เป็น Password ตัวนี้ล็อกอินเข้าไปเพื่อ Share Screen นะครับฟังก์ชันแรกที่เราจะมาลองใช้งานให้ดูกันนะครับก็คือฟังก์ชัน Whiteboard นี่ความพิเศษของตัวไวท์บอร์ดเนี่ยครับมันเป็นสมาร์ทไวท์บอร์ดเราสามารถที่จะเปลี่ยนแบ็กกราวด์ได้นะครับตามใจต้องการหรือจะอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาเองก็ได้เดี๋ยวผมจะมาลองใช้งานให้ดูคร่าวๆนะครับเลือกสีปากกาฮะถ้าเราไม่ชอบสีนี้เราเปลี่ยนได้หรือฟังก์ชันนี้ครับสมมุติว่าเราจะเพิ่มเป็นหัวข้อย่อยเราก็สามารถเลื่อนตัวที่เราเขียนไปแล้วได้แล้วความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไวท์บอร์ดสามารถเขียนพร้อมกันได้ถึง2 คนนะครับเชิญครับก็คือสะดวกสบายมากเหมาะกับการใช้ทำงานที่บริษัทหรือว่าในโรงเรียนกวดวิชาแล้วก็เราจะเลือกลบเป็นกรุ๊ปหรือลบเดี่ยวๆหรือเราจะเคลียร์ทีเดียวทั้งกระดาษก็ได้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งตัว Maxhub นี่นำเสนอเลยครับเป็นตัว Smart Table ก็คือสมมุติถ้าเราเขียนเป็นตัวเลขธรรมดาเข้าไปขออนุญาตครับสังเกตว่าตารางก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงแต่สมมติผมเขียนเลขตัวใหญ่ตารางก็จะขยายใหญ่ตามสิ่งที่อยู่ข้างในครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขเป็นรูปภาพก็ได้แล้วก็มีฟังก์ชันเป็น Smart Mode นะครับก็คือสมมติว่าเราต้องการจะวาดวงกลมแต่เราวาดคนปกติก็วาดวงกลมไม่กลมอยู่แล้วตัวเครื่องจะ detect แล้วก็ทำให้เป็นรูปทรงที่ perfect ให้เราเองฮะหรือจะลองเป็นสี่เหลี่ยมครับครับก็ตัว Smart Table นี่ก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งฮะก็คือเราต้องเลือกตัว Select Tool ก่อนแล้วให้เราแตะที่ตัวตารางเราสามารถจะ add column กับ add row ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะขยายนะครับหรือว่าย่อก็ได้ตามที่เราต้องการเพื่อให้เรามีเนื้อที่ในการใช้งานได้อีกมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับสมมุติว่าเราใช้หน้านี้เต็มแล้วเราต้องการจะเก็บข้อมูลหน้านี้ไว้เราสามารถแอดหน้าใหม่เพิ่มขึ้นได้นะครับในมุมขวานี้มันจะเป็นหน้าใหม่ขึ้นมาเราก็สามารถเขียนได้ตามใจชอบเหมือนเดิมเรามาดูวิธีการเซฟข้อมูลบนหน้าจอกันนะครับก็กดตรง Sharing นะครับแล้วให้กดเซฟนะครับเพียงเท่านี้ไฟล์ก็ถูกเซฟเก็บไว้ในเครื่องแล้วครับ
หรือจะส่งต่อให้เพื่อนก็ให้กดที่ QR code นะครับแล้วก็เอามือถือของท่านนะฮะเปิดกล้องแล้วก็สแกนได้เลยจุดสำคัญคือเราต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันกับตัว Max Hub เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เรามาดูวิธีการเปิดไฟล์กันนะครับให้เรากดมุมล่างตรงนี้คำว่า Open นะฮะตัวนี้เราสามารถดึงไฟล์จาก Google Drive หรือ OneDrive ของเราลงมาข้างล่างที่หน้าจอก็ได้นะครับหรือถ้าเราจะดูไฟล์ในเครื่องให้กดตรง Local File เข้าหัวข้อไว้บอร์ดนะครับเราสามารถเปิดไฟล์ที่เราเซฟไว้ได้นะครับอย่างไฟล์เมื่อกี้นี้เนี่ยครับฟังก์ชันต่อไปที่เราจะมาดูกันนะครับก็เป็นฟังก์ชันวิดีโอมีตติ้งนะครับฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่กำลังอินเทรนด์มากเลยนะตอนนี้เพราะว่าหลายๆคนจะทำงานเป็นรูปแบบ work from home นะครับก็ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าออกแบบมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนในยุคปัจจุบันมากเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวฟังก์ชันนี้เราต้อง install แอปเช่น Skype Zoom หรือแอปพลิเคชันที่ใช้ในการทำ conference call ก่อนนะครับแล้วก็ไปเซตค่าให้เป็นตัว default ของ Max Hub แล้วเวลาเรากด Video Meeting เนี่ยมันก็จะเปิดแอปนั้นขึ้นมาทันทีนะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันเล่นๆนะฮะผมจะ test meeting ให้ดูนะครับโอเคก็คือตอนนี้เราได้ลอง test start meeting แล้วนะครับสังเกตว่านี่ครับผมอยู่ในจอแล้วก็ถ้าจะเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นเข้ามา Meeting ก็คือเราต้องมีโปรแกรมเดียวกันแล้วก็อย่างเช่น Zoom เนี่ยเราก็ใส่ Meeting ID นี้เข้ามาได้เลยจะเป็นการเข้าสู่ Meeting เข้ามาในทันทีนะครับแล้วก็ความพิเศษของตัว Max Hub เนี่ยในการทำ Conference Call คือฟังก์ชัน Whiteboard ครับก็คือฟังก์ชันที่ใช้ในการเขียนนะฮะเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูสามารถใช้ฟังก์ชัน Whiteboard ควบคู่ไปกับโปรแกรมที่เราใช้ในการ Conference Call ได้ในการโน้ตสิ่งสำคัญต่างๆหรือจะใช้แชร์ตัวสกรีนตัวนี้ให้คนที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ยอ่านด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองจอยมีตติ้งโดยใช้มือถือตัวนี้นะครับจอยเข้าไปกับที่จอ Max Hub นะครับอย่างแรกก็คือเราโหลดแอป Zoom มาก่อนแล้วก็ดู Meeting ID นะครับผมจะใส่ตามตัวนี้เครื่องมือถือกำลังเชื่อมต่อเข้ามาสู่แอป Zoom นะครับโอเคเนี่ยครับสังเกตได้ว่าตอนนี้เครื่องมือถือของเราได้จอยเข้ามาในมีตติ้งแล้วนะครับนี่หน้าผมนะครับนี่นะครับเนื่องจากตัว Max Hub เนี่ยมีกล้อง3ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองสับมุมกล้องให้ดูนะครับเดี๋ยวเราสังเกตที่จอเล็กนะครับตอนนี้กล้องนะครับจะเป็นกล้องตัวที่ขวามือที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งครับโอเคเป็นกล้องตัวซ้ายนะครับแล้วผมจะเปลี่ยนกลับมาเป็นกล้องตัวบนตอนนี้กล้องกลับมาเป็นตัวบนตัวเดิมแล้วนะครับโอเคครับก็ฟังก์ชันที่เหลือก็ใช้งานเหมือนโปรแกรมใช้วิดีโอคอลทั่วไปนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เจ๋งมากๆเลยนะครับของตัว Max Hub เนี่ยก็คือตัว Share Screen คือตัว Share Screen เนี่ยฟังก์ชันของมันคือเราสามารถเชื่อมต่อกันอุปกรณ์ทั้งหมดพร้อมกันได้ถึง8อุปกรณ์แต่จะขึ้นมาโชว์บนสกรีนของเราได้แค่4อุปกรณ์นะครับโดยการใช้งานมีดังนี้นะฮะให้เราเลื่อนไปทางด้านซ้ายนี่แล้วเราก็สามารถนำมือถือของเราครับมาสแกนตัว QR Code ตัวนี้เพื่อโหลดแอป Max Hub Share ก่อนนะครับแล้วก็สามารถเลือกที่จะเชื่อมต่อได้2ทางครับคือสแกน QR Code ตัวเดิมหรือใช้พาสเวิร์ดที่ขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอนะครับผมจะลองใส่พาสเวิร์ดดูแล้วก็กด Connect นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกว่าเราจะแชร์สกรีนในรูปแบบไหนนะครับเลือก Mirroring Start now ครับตอนนี้ทางมือถือของเราก็ได้เชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันพิเศษสำหรับคนที่ซื้อตัว PC Module นะครับแล้วมาใช้ควบคู่กับตัว Max Hub ก็คือเป็นระบบทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองก็คือ Windows นั่นเองนะครับนี่หน้าจอคุณไหมนี่ครับก็คือหลักการทำงานเหมือน Windows ทุกอย่างเลยนะครับนี่ก็มีหน้าจอขึ้นมาเราเข้ามี Microsoft Edge เข้ามาเล่นเว็บไซต์ได้นะผมจะลองเข้า YouTube
Good grammar and spelling are important, but if you want to write essays that inspire, ก็คือใช้งานได้หมดเลยนะครับต่อมาจะเป็นการโชว์ตัวซอฟต์แวร์พื้นฐานที่สามารถโหลดมากับตัว MaxHub นะครับชื่อ Easy Note เดี๋ยวผมจะให้วิทยากรของเราอีกท่านหนึ่งมาอธิบายรายละเอียดคร่าวๆแทนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแอปพลิเคชันที่ติดมากับ MaxHub นะครับชื่อโปรแกรมว่า Easy Note ตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกับไวท์บอร์ดทั่วไปแต่ว่ามีฟังก์ชันพิเศษในการใช้งานที่ค่อนข้างเยอะและเหมาะสำหรับคลาสเรียนเป็นอย่างยิ่งนะครับเราสามารถเขียนอะไรก็ได้วันนี้เป็นเหมือนแค่ไวท์บอร์ดธรรมดาแต่ถ้าเราอยากใช้ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นเช่นวิชาคณิตศาสตร์ดาราศาสตร์เราอยากให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนมากกว่าในหนังสือตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีฟังก์ชันที่ให้มามีค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นทำรูปทรงเลขาคณิตต่างๆหรือว่าตั้งเวลาหรือจับเวลาเล่นกันหรือจะเป็นดนตรีก็ได้เดี๋ยวเราจะลองดูที่วิชาดาราศาสตร์ก่อนนะครับหลายคนคงจะรู้จักว่านี่คือระบบสุริยะแต่ว่าเราสามารถหมุนได้นะครับแล้วก็ดูขยายซูมเข้าซูมออกได้ว่าในระบบสุริยะของเราเนี่ยมีที่ไหนบ้างให้เด็กนักเรียนได้เห็นภาพที่มากขึ้นเดี๋ยวเราไปลองดูที่เวนัสก่อนนะครับตัวเวนัสเนี่ยเขาจะมีวิกิคอยช่วยว่าในชั้นบรรยากาศประกอบด้วยอะไรบ้างโดยที่เราคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะบอกว่าน้ำหนักมวลประมาณเท่าไหร่ชื่อดาวว่าอะไรไดมิเตอร์เท่าไหร่หรือว่าอุณหภูมิภายนอกเนี่ยเท่าไหร่แล้วว่าในดวงดาวเนี่ยประกอบด้วยชั้นหินอะไรบ้างซึ่งจะมีข้อมูลอย่างนี้ทุกดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูที่โลกละกันขั้นแรกเราต้องหาโลกให้เจอก่อนจริงๆตัวนี้เราสามารถให้นักเรียนช่วยหาได้เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มความจำให้นักเรียนว่าชั้นไหนเนี่ยเห็นระดับชั้น1 2 3 4โลกเราอยู่ที่ลำดับเท่าไหร่อันนี้คือโลกนะครับให้นักเรียนหาประเทศก็ได้ครับประเทศเราอยู่ตรงไหนเส้นศูนย์สูตรคือเส้นที่ระนาบกับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่คือประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเจาะลึกกันดีกว่าในแผนที่โลกเนี่ยเราสามารถดูได้ทั้งแบบ3มิติและ2มิติโดยกดปุ่มนี้ก็จะแบโลกออกมาให้เห็นหรือถ้าเราอยากดูว่าตอนนี้อุณหภูมิช่วงไหนในโลกที่อุณหภูมิเท่าไหร่ความร้อนเท่าไหร่ก็สามารถเปิดดูได้โดยมีให้เลือกถึง10ฟังก์ชันด้วยกันเดี๋ยวเราดูที่อุณหภูมิก่อนนะครับจะเห็นได้ว่าช่วงที่เป็นเส้นศูนย์สูตรเนี่ยจะเป็นสีแดงก็คือมีอุณหภูมิที่มากกว่าช่วงบนและช่วงล่างที่เป็นสีเขียวนั่นหมายความว่าอุณหภูมิที่ร้อนกว่าเดี๋ยวเราไปดูค่าของวิกินะครับเรารู้กันอยู่แล้วว่าเวลาใน1ปีเนี่ยก็คือการหมุนรอบดวงอาทิตย์1ปีทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆแล้วก็อายุของโลกอะไรมีบอกหมดนะครับรวมถึงชั้นหินต่างๆก็เหมือนกับดวงดาวดวงอื่นเดี๋ยวเราไปดูวิชาคณิตศาสตร์บ้างนะครับเราสามารถเปิดซ้อนทับมาได้เลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้เรามีกราฟ x y นะครับเราอยากจะรู้ว่าฟังก์ชันต่างๆเราจะใช้ตรงไหนดีแล้วรูปภาพออกมาเป็นยังไงบางทีวิชาเนี้ยจะเกิดผลมากกับเด็กที่มองไม่เห็นรูปไม่เห็นภาพว่ารูปภาพที่ได้มาจากแค่ตัวเลข x y เนี่ยจะเกิดเป็นรูปภาพยังไงเดี๋ยวเราสมมุติให้ฟังง่ายๆนะครับอย่างเช่น y เท่ากับ 5x ถ้าเราบอกแค่ y เท่ากับ 5x เนี่ยนักเรียนคงไม่เห็นภาพว่าทำไม y เท่ากับ 5x เราก็จะให้เขาดูได้ว่าเมื่อ y มีค่าเท่ากับ 1 x จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เขาก็จะทำเป็นกราฟเป็นลีเนียร์เส้นตรงลงมาและระดับชั้นที่สูงขึ้นเราก็เรียนพวกค่ายกกำลังอย่างเช่น x ยกกำลัง 2แล้วมาดูว่ากราฟเป็นยังไงลักษณะของกราฟก็คือจะเป็นพาราโบลานะครับแล้วในระดับที่สูงขึ้นไปอีกก็จะเรียนเรื่องของยกกำลัง3เป็นต้นเช่นภาพนี้นะครับก็เป็นไฮเปอร์โบลาก็จะดูว่าลักษณะของกราฟเป็นยังไงหรือเราจะมีตัวอย่างที่เขามีให้อยู่แล้วนะครับให้เด็กเห็นภาพว่าชื่อแต่ละชนิดเนี่ยเรียกว่าอะไรเช่น linear quadratic power exponent เป็นต้น
พื่อให้นักเรียนได้เข้าใจรูปภาพมากขึ้นกว่าในตำราเรียนทั่วไปจากนั้นเราลองมาดูที่สมการ equation นะครับ equation ตัวนี้เราสามารถใช้ได้ทั้ง handwriting หรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ด input ก็ได้นะครับแล้วลองเขียนสูตรง่ายๆดูนะครับถ้าเราอยากใส่ยกกำลังเราก็กดเป็นฟังก์ชันตัวนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็กดที่ภายในช่องเพื่อยกกำลังอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราสามารถ insert เข้าไปได้เลยตามนี้หรือว่าเราจะ copy มาอีกอันนึงก็ได้เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ง่ายสมมติว่าเราอยากจะเราสร้างสมการให้นักเรียนแล้วอย่างเช่นอย่างนี้แล้วเราจะอธิบายเพิ่มเติมเรากดที่เพนได้เลยครับแล้วก็สามารถเขียนได้เลยอธิบายสิ่งที่เราทำไปใน equation หรือว่าเราสร้างโจทย์ให้นักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนมาเขียนหน้าห้องก็ได้แล้วก็ทำเป็นข้อ1ไว้ปุ๊บให้นักเรียนมาตอบอย่างนี้เป็นต้นช่วยให้การเรียนการสอนปฏิสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับครูมีมากขึ้นเดี๋ยวเรากลับมาดูที่ฟังก์ชันถัดไปนะครับเรามีถึงการเล่นเปียโนก็มีครับเอาไว้ให้เด็กผ่อนคลายในห้องเรียนแต่ว่าต้องใช้นิ้วอย่างเดียวนะฮะประมาณนี้เป็นต้นนะครับเป็นไงบ้างครับกับตัวนี้ต่อมาเรามาดูการตั้งค่าง่ายๆนะครับของตัว MaxHub แล้วกดที่ More ครับแล้วก็เข้าไปที่ Setting แล้วก็มาดูกันก็มีตัว Ethernet ก็คือตัวพอร์ต LAN ของเรานะครับก็ถ้าเสียบสาย LAN มันก็จะขึ้นโชว์ว่า IP เท่าไหร่ต่อเชื่อมต่อการเชื่อมต่อเป็นไงนะครับแล้วก็มี Wireless เพราะเครื่องตัวนี้สามารถใช้สัญญาณ Wireless ได้เหมือนกันหรือเป็น Hotspot แต่2ฟังก์ชันนี้ต้องซื้อตัว Wireless Module ที่ไว้เสียบด้านล่างนี้เพิ่มนะครับต่อมาเป็น Sound and Display ตัวนี้ก็เป็นการปรับความเข้มของแสงของหน้าจอนะครับว่าให้มืดหรือสว่างปรับ Contrast ได้ขาวดำปรับเสียงได้แล้วก็ Sound Effect ก็มีเลือกได้ว่าเป็น Meeting Mode หรือ Video Mode นะฮะวิดีโอก็จะเหมือนไปยกระดับพวกเสียงหรือเบสต่างๆให้ดีขึ้นแล้วก็มี Picture Mode ตัวนี้นะครับก็คือเป็นค่าการใช้งานที่ตั้งมาให้ตอนนี้อยู่ที่ Standard คือเป็นการใช้งานทั่วไปนะครับถ้าเป็นการใช้งานแบบ Presentation ในองค์กรหรือเป็นการสอนหนังสือครับให้เลือกครับโอเคสังเกตได้ว่าความสว่างของแสงเนี่ยมันจะเข้มข้นขึ้นหรือเป็น Soft Mode เพื่อถนอมสายตาก็ได้นะครับนี่เป็นต้นโอเคเดี๋ยวเรากลับไปเป็น Standard ก่อนนะครับPersonality ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนตัว Background หรือ Wallpaper ได้นะครับตามต้องการจะมีรูปที่มันมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วหรือจะอัปโหลดเป็นไฟล์เพื่อมาเซตเป็น Wallpaper ก็ได้แล้วก็มีตัว Device Manager นะครับก็เลือกได้ว่าเชื่อมต่อเป็นยังไง USB HDMI Setting นะฮะฟังก์ชัน Management นี่ก็คือตัววิดีโอมีตติ้งครับเราสามารถกำหนดแอปที่ผมบอกว่าให้เซตเป็นค่า default ตอนนี้ผมโหลดเป็น Zoom กับ Skype มานะครับก็สามารถเลือกได้ถ้าเรากดเป็น Skype ปุ๊บมันก็จะเป็น Skype ในการวิดีโอคอลต่อไปครับ Sleep Mode สามารถตั้งเวลาปิดเวลาเปิดได้นะฮะว่าตัว Screen Saver ว่าภายใน1 นาทีให้พักหน้าจอคล้ายๆในมือถือนะครับ Timing Power On Off ก็สามารถตั้งเวลาปิดเวลาเปิดได้เช่นเวลาที่เรามาทำงานในองค์กรสัก 9:30 ถึง 6:00 นะฮะก็ไม่จำเป็นต้องมากดสวิตช์ปิดถึงเวลามันก็จะเปิดแล้วก็ปิดตัวเองอัตโนมัตินะฮะแล้วก็มีเชื่อม Mail Service ตัวนี้ก็เปลี่ยนภาษาได้นะครับตั้งวันที่ Password Setting คล้ายๆระบบการล็อกกับอันล็อกของพวกมือถือหรือแท็บเล็ตทั่วไปนะครับเป็นการป้องกันข้อมูลรั่วไหลนะครับก็มีสามารถ Reset Factory Setting ได้ถ้าต้องการให้มันกลับค่าเดิมตั้งแต่เหมือนตอนมาจากโรงงานSystem Upgrade ก็ถ้ามันมีเวอร์ชันที่ต้องอัปเดตอะไรก็จะมาเข้ามาดูหัวข้อนี้ได้ครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสาธิตการใช้งานตัวจอ MaxHub นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
หรือต้องการสั่งซื้อเดี๋ยวทางเราจะแปะช่องทางการติดต่อนะครับไว้ตรงคำบรรยายใต้คลิปให้นะครับแล้วคราวหน้าเราจะนำสินค้าหรืออุปกรณ์ตัวไหนมาทดลองใช้มารีวิวให้อีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ